สวัสดีครับเพื่อนๆ Cycling Trader ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปลองทดสอบล้อตัวใหม่นะครับเป็น Focal Zero Night นะครับซึ่งขอบจะเป็นขอบดำตอนที่ล้อตัวนี้นำมานะครับขอบถลอกหมดแล้วทั้งล้อหน้าทั้งล้อหลังนะครับผมก็ทำการซ่อมแซมนิดหน่อยทำให้ขอบมันมาเป็นสีดำเหมือนเดิมตอนนี้คือผมจะไปลองดูว่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเราลองไปปัดแล้วเนี่ยขอบที่เราทำเป็นสีดำเหมือนเดิมแล้วเนี่ยมันจะถลอกอีกหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับมาดูกัน50ล้อดูสังเกตดูล้อครับก็ยังปกตินะครับก็มีแค่รอยขี้ฝุ่นไม่เป็นถลอกครั้งนี้มาก็คือพยายามจะเบรกให้เยอะกว่าปกติในด้านหลังอันนี้ด้านหน้าก็จะมีรอยขี้ฝุ่นเบรกขี้ฝุ่นล้อนี้เป็นล้อที่ผมเอาไปไต่เขานะครับอย่างโนอึน600อีสานเหนือ600พิษณุโลก 1,500 หรือ 1,000 ขุนตาลก็ใช้ล้อนี้นะครับซึ่งมันจะถลอกมากจนถลอกค่อนข้างเยอะมากวันนี้ก็สภาพน่าจะเกือบเหมือนเดิมนะครับผมรีโนเวทแค่เฉพาะตรงขอบล้อตรงส่วนอื่นก็ไม่ได้แก้ไขปรับปรุงอะไรเดี๋ยวให้ครบ100โลแล้วไปดูว่าล้อจะเป็นยังไงบ้างกลับมาแล้วครับครบรอบมันโป่งได้122กิโลครับอันนี้กลับมาดูล้อดูลอยครับยังเป็นดำปกติลอย20โลลอยน้ำด้วยนิดหน่อยผ้าเบรกอย่าลืมนะครับมันสำคัญคือผ้าเบรกต้องผ้าเบรกคาร์บอนครับล้อหน้าครับเกี่ยวกับล้อหน้าก็ดำสนิทไม่มีลอยจริงๆแล้วล้อนี้ทนนะครับไม่ลอกแต่ว่าถ้าเราใช้ถูกวิธีคือล้อคาร์บอนขอบอลูแบบนี้นะครับที่เป็นดำแบบนี้ถ้าผ้าเบรกเป็นผ้าเบรกคาร์บอนนะครับมันไม่ลอกแต่ว่าปัญหาที่ลอกกันถึงแม้ใช้ผ้าเบรกคาร์บอนคือบางทีเราลุยฝนแล้วมันมีเศษทรายกระเด็นเข้าไปเศษทรายที่มันติดระหว่างผ้าเบรกกับตัวล้อครับมันจะทำให้ล้อถลอกครับมันก็จะขาวอันนี้ก็คือเราทำการซ่อมแซมตัวของให้กลับมาดำเหมือนเดิมสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับพบกันใหม่ครับCycling Traderครับ